วันนี้มาเยี่ยมบ้านแม่มาลัยเนาะอู้ยแม่มาลัยน่ารักมากเลยท่านผู้ชมแม่มาลัยนี่ลูกชายเหรอลูกสาวลูกชายอู้ชื่ออะไรลูกชื่อสงกรานต์ครับอู้น่ารักจังเลยสงกรานต์ครับอันนี้กะละมังนี่ของพ่อหือน้องกะละมังนั่นน่ะน้องชื่อน้องกะละมังติดกะละมังทำไมถึงว่าติดกะละมังหัวมากกะละมังอ๋อกะละมังเขาเหรออืออ๋อโอ้ยน่ารักมากเลยท่านผู้ชมอืมเหลือครับกะละมังนั้นเหรอใช่ครับอืมเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะครับครับอือหือจะเอาได้ไหมกะละมังครับนี่น้องกะละมังเออนี่คือน้องกะละมังโอ้โอ้ครับท่านผู้ชมเขาชอบกะละมังชอบกะละมังอืมน่ารักมากชีวิตช้างหลายคนก็บอกว่าโอ้เราไม่ควรจะเอาช้างมาขังแต่อย่างว่าแหละท่านผู้ชมเอ้ยชีวิตมนุษย์สัตว์เนาะลูกเนาะกะละมังครับกะละมังน่ารักมากเลยลูกดูหนูซีถือกะละมังครับครับแม่ครับแม่โอ้โหกะละมังนี่แม่อะไรนะครับแม่มาลายทองสวยงามมากเลยแม่มาลายทองแม่มาลายทองมาลายทองครับสงกรานต์มาลายทองแม่ครับน่ารักมากขอกินขอกินว้าววันนี้เรามาก็ด้วยความรู้สึกที่อบอุ่นสงสารด้วยแหละครับท่านผู้ชมแต่อย่างว่าเลยเนาะเขาอยู่กับเรานานเนาะอยู่มากี่ปีแล้วพ่อนี่ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่เป็นร้อยปีแล้วมั้งรุ่นปู่ย่าตายายครับอืมถึงพ่อเป็นมาครับครับปู่ย่าตายายก็ไปเป็นหมอช้างโอไปหมอช้างไปคล้องช้างมาเองเลยชกหน้าอืมคืนนี้ชกเลยเหรอชกเลยธรรมดาเลยครับเออครับอืมตัวเล็ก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 นักเลงนักเลงฟันยายดูเขาดุเหมือนกันนะนักเลงฟันน้ำนมอ๋อรู้แล้วทำไมเขาถึงขายทิ้งเขาเห็นคนนี้ถือมาใหม่แอดเดสวัสดีแล้วให้กิฟต์ทูเฮอร์สุดยอดว้าวในคนนี้นักเลงฟันน้ำนมครับพ่อโอ้ยขอบคุณครับใกล้ใกล้ใกล้ใก
ครับครับขอบคุณท่านผู้ชมวันนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวคุยกับคุณพ่อพ่อครับมาตรงนี้ก่อนมายืนตรงนี้โอ้แต่งตัวใหม่มาตรงนี้แหละตรงนี้มาเลยขอสัมภาษณ์หน่อยมาเป็นยังไงบ้างเนี่ยฮึตรงนี้เราทีมอะไรชื่อว่าทีมอะไรจ๊ะที่นี่ตรงนี้บ้านน้องกาละมังครับบ้านน้องกาละมังครับจะมีทั้งจะมีทั้งยูทูบก็ถ่ายสักมงคลน้องสงกรานต์ครับถ่ายสักมงคลน้องสงกรานต์แล้วก็ทั้งเพจก็น้องกาละมังพังน้ำฝนทั้ง TikTok ก็น้องถ่ายสักมงคลน้องสงกรานต์เช่นเดียวกันเป็นยูทูบเลยติดตามได้เนาะสาธุถ้าใครมาเยี่ยมมาพักมาชมได้มีที่พักด้วยโอ้มีที่พักด้วยถ้าใครอยากมาชมมาเยี่ยมนี่จะโทรมายังไงครับก็เบอร์โทรที่0883985996อีกทีครับแม่0883985996ค่ะเล่นพรสาธุเที่ยวค่ะเที่ยววัดป่าเจียงมาชมการแสดงของช้างแล้วก็ไปชมบางทะลุแม่น้ำสองสายสาธุท่านผู้ชมเจริญพร